มาดูตัวอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าจงทดสอบว่าอนุกรมของ summation ของ1ส่วน n กำลัง2บวก1นะครับเป็นอนุกรมที่ลู่เข้าหรือว่าเป็นอนุกรมที่ลู่ออกนะฮะก่อนอื่นนะครับเราก็สร้างฟังก์ชัน f(x) ขึ้นมาก่อนนะครับก็ให้ฟังก์ชัน f(x) นะครับเท่ากับ1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1นะครับซึ่งไอ้เจ้า1ส่วน x กำลัง2บวก1ตรงนี้เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องแน่ๆนะครับเพราะว่าตัวส่วนไม่มีทางเป็น0นะฮะแล้วก็ถัดมานะครับเป็นบวกแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นฟังก์ชันลดแน่ๆนะครับเพราะว่า x ยิ่งเยอะตัวส่วนยิ่งเยอะตัวส่วนยิ่งเยอะค่าของทั้งก้อนนี้ก็เลยยิ่งน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกนิดนึงนะครับว่าซึ่ง f นะครับเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นบวกนะครับและเป็นฟังก์ชันลดบนช่วง1จนถึง infinity นะครับดังนั้นเราก็สามารถใช้ integral test ได้นะครับผมก็สร้างลำดับ tn ขึ้นมานะครับผมก็ให้ tn นะครับ tn ก็คือการ integrate ตั้งแต่1จนถึง n นะครับของ f(x) dx นั่นเองนะครับซึ่ง f(x) ของเราก็คือเป็น1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1 dx นะครับ integrate ตั้งแต่1จนถึง n integrate 1ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1นะครับตรงนี้ได้ออกมากลายเป็น arc tan x นั่นเองนะครับ integrate ตั้งแต่1จนถึง n นะครับก็แทนขอบเขตของการ integrate ลงไปนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น arc tan n ลบกับ arc tan 1ซึ่ง arc tan 1มีค่าเท่ากับเป็น pi ส่วน4นั่นเองนะครับดังนั้นผมก็ได้ tn ออกมาเป็น arc tan n ลบกับ pi ส่วน4นะครับถัดมาผมก็ทำการหาลิมิตครับลิมิตของ tn นะครับเมื่อ n เข้าใกล้สู่ infinity นะก็จะได้ออกมากลายเป็นลิมิตของ arc tan n ลบกับ pi ส่วน4นะครับเมื่อ n เข้าใกล้สู่ infinity นะฮะทีนี้เราก็มาดูกันครับว่า tan อะไรถึงมีค่าเข้าใกล้ infinity นะครับลองวาดวงกลม1หน่วยนะครับ tan ที่มันจะมีค่าเข้าใกล้ infinity ก็คือจะต้องเป็นส่วนของไอ้เจ้าตัว tan เนี่ยนะครับก็คือจะต้องเป็น0นั่นเองนะครับซึ่งฟังก์ชัน tan มันคือเป็นไซน์ส่วน cos นะครับดังนั้นเราก็มาเล็งกันครับว่าตรงไหนที่ cos มันเป็น0นะครับ cos เป็น0ก็คือมีตำแหน่งตรงนี้กับตำแหน่งตรงนี้นะฮะซึ่งไอ้เจ้าค่าของฟังก์ชัน arc tan เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในช่วง2ช่วงนี้เท่านั้นนะฮะดังนั้นถ้า tan มีค่าเป็นบวกนะครับดังนั้นมันก็ต้องตกอยู่ใน quadrant ที่1นะครับดังนั้นค่าของ arc tan ณจุดตรงนี้นะครับ tan ก็คือเป็น1ส่วน0ซึ่งก็คือจริงๆก็คือไม่มีค่านั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาสนใจที่ว่าค่า tan มีค่ามากๆนะครับซึ่ง tan อะไรที่มีค่ามากๆนะครับก็คือมุมตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องเข้าใกล้ pi ส่วน2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น arc tan เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับก็เลยจะมีค่าเท่ากับ pi ส่วน2นั่นเองนะครับส่วนลิมิตของ pi ส่วน4ก็คือได้ pi ส่วน4เหมือนเดิมนะครับดังนั้นผมก็ได้ลิมิตของ tn นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับลบ pi ส่วน4นะครับเพราะฉะนั้น tn มีค่าเราก็เลยสามารถสรุปได้ครับว่า summation ของ1ส่วนด้วย n กำลัง2บวก1ตรงนี้นะครับก็ต้องลู่เข้านั่นเองนะครับตัวอย่างนี้นะครับเขาให้เราทดสอบว่าอนุกรมนะครับของ log n ส่วน n นะครับเป็นอนุกรมที่ลู่เข้าหรือว่าเป็นอนุกรมที่ลู่ออกนะฮะก็ก่อนอื่นนะครับเราก็สร้างฟังก์ชัน f ขึ้นมาก่อนนะครับก็คือให้ฟังก์ชัน f(x) นะครับเท่ากับ log x ส่วน x นะครับทีนี้ครับx มันอยู่ข้างหลัง log นะครับดังนั้น x ห้ามติดลบนะครับแล้วก็ส่วนก็คือส่วน x นะครับดังนั้น x ก็ห้ามเป็น0นะครับดังนั้นโดเมนของเจ้าฟังก์ชันตัวตรงนี้นะครับก็คือ x เนี่ยจะต้องมากกว่า0แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าฟังก์ชัน f ตรงนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องนะครับบนช่วงเปิด0ไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับและก็ล็อกของ1เนี่ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ0นะครับดังนั้นถ้า x เพิ่มมากกว่า1ค่าของล็อกมันก็จะเกิน0มานิดนึงนะครับดังนั้นค่าของฟังก์ชันเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นบวกเมื่อ x มากกว่า1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น f เนี่ยจะเป็นบวกตั้งแต่เปิด1ไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับ
แต่ทีนี้ครับมันไม่ค่อยชัดเจนครับว่าไอ้เจ้าฟังก์ชันตัวตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันที่ลดลงหรือเปล่านะฮะดังนั้นเราก็จะทำการ diff ครับเพื่อหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f เพื่อเช็คว่ามันเป็นฟังก์ชันลดตรงไหนนะฮะก็หา f prime x นะครับก็เป็นล่าง diff บนก็ได้1ส่วน x นะครับลบกับบน diff ล่างก็ได้1นะครับส่วนด้วยล่างยกกำลัง2นะครับจัดรูปออกมาได้กลายเป็น1ลบกับ log x ส่วนด้วย x ยกกำลัง2นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ว่า f prime x ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะน้อยกว่า0เมื่อ1ลบ log x มันน้อยกว่า0นะครับก็ถ้าย้ายข้างนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น1น้อยกว่า log x นะครับเอา log ออกนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น e น้อยกว่า x นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่า f นะครับจะเป็นฟังก์ชันลดบนช่วงe ไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับซึ่ง e มันประมาณ 2.7 เนาะนะครับทำให้เราสามารถใช้integral test ได้นะครับถึงแม้ว่าช่วงตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้สตาร์ทที่1ก็ตามนะครับแต่การลู่เข้าลู่ออกเนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่กับพจน์ท้ายๆนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเปิดไปเรื่อยๆจนถึง infinity แบบนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับทำให้เราสามารถเทสได้นะครับดังนั้นผมก็เลยจะสร้างไอ้เจ้าตัวแปร tn ขึ้นมานะครับซึ่งtn นะครับก็คือการอินทิเกรตของ1จนถึง n ของ fx dx นะครับ fx ก็คือเป็น log x ส่วน x dx ตรงนี้นะครับก็ทำการอินทิเกรตนะครับถ้าอินทิเกรตตรงนี้ออกมานะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น log x ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วนด้วย2นะครับอินทิเกรตตั้งแต่1จนถึง n นะครับซึ่งพอแทนค่าก็จะได้ออกมากลายเป็น log n ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลิมิตของ tn นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะเท่ากับลิมิตของ log n ทั้งหมดกำลัง2ส่วน2นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ทีนี้ log n ตรงนี้เมื่อ n เข้าใกล้ infinity มันลู่ออกอยู่แล้วนะครับดังนั้นยกกำลัง2ยิ่งลู่ออกนะครับดังนั้นอันนี้ก็เลยเท่ากับ infinity นั่นเองนะครับทำให้เราสามารถสรุปได้นะครับจากทฤษฎีว่าอนุกรมของ log n ส่วนด้วย n นะครับเป็นอนุกรมลู่ออกนะครับถัดมานะครับเขาบอกว่าจงประมาณอนุกรมของ1ส่วน n กำลัง3โดยใช้10พจน์แรกของอนุกรมนะครับเพราะฉะนั้นข้อ1ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้เครื่องคิดเลขหรือคอมพิวเตอร์นะครับก็summation นะครับเมื่อ n ตั้งแต่1จนถึง infinity ของ1ส่วน n กำลัง3นะครับเราจะประมาณด้วย10พจน์แรกนะครับก็คือเป็นผลรวม n เท่ากับ1จนถึง10นะครับของ1ส่วนด้วย n กำลัง3นะครับก็จะเป็น1ส่วน1กำลัง3บวกกับ1ส่วน2กำลัง3บวกกับ1ส่วน3กำลัง3บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึงพจน์สุดท้ายก็คือ1ส่วน10กำลัง3ซึ่งถ้าคิดเลขออกมานะครับตรงนี้ก็จะมีค่าออกมาประมาณ 1.1975 นั่นเองนะครับทีนี้ครับเขาถามว่าจะต้องใช้ทั้งหมดกี่พจน์ครับเพื่อที่จะประมาณให้ความคลาดเคลื่อนเนี่ยนะครับมันไม่เกิน 0.005 นะครับข้อ2เนี่ยนะครับเรามีทฤษฎีอยู่ครับทฤษฎีเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่า s ลบ sn เนี่ยนะครับมันจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ tn tilde นะครับซึ่ง tn tilde ตรงนี้นะครับมันก็คือลิมิตเมื่อ k เข้าใกล้ infinity ของการอินทิเกรตตั้งแต่ n จนถึง k นะครับของ1ส่วน x กำลัง3 dx นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็มาทำการอินทิเกรตตรงนี้กันนะครับอินทิเกรต1ส่วน x กำลัง3 dx นะครับได้ออกมากลายเป็นลบ1ส่วน x กำลัง2นะครับแล้วก็จะมี2ปะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อินทิเกรตตั้งแต่ n จนถึง k นะครับเมื่อ k เข้าใกล้สู่ infinity นะครับทีนี้เราก็แทนค่าขอบเขตของการอินทิเกรตลงไปนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นลบ1ส่วนด้วย 2k กำลัง2แล้วก็บวกกับ1ส่วนด้วย 2n กำลัง2นะครับเมื่อ k เข้าใกล้สู่ infinity
ซึ่งทำให้ก้อนข้างหน้าตรงนี้กลายเป็น0ไปนะครับดังนั้นลิมิตตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย 2n กำลัง2นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่าค่าจริงลบค่าประมาณเนี่ยนะครับจะมีค่าไม่เกิน1ส่วนด้วย 2n กำลัง2ดังนั้นถ้าเกิดว่า1ส่วนด้วย 2n กำลัง2เนี่ยนะครับมันไม่เกิน 0.0005 เราก็จะได้ว่าความคลาดเคลื่อนตรงนี้ก็จะต้องไม่เกิน 0.0005 ด้วยนะครับดังนั้นเราก็เลยบอกว่าเราต้องการให้ไอ้เจ้า1ส่วนด้วย 2n กำลัง2ตรงนี้นะครับมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.0005 นะครับเราก็ทำการแก้สมการออกมานะครับก็ย้ายข้างลงมานะครับเอาไอ้เจ้า 0.0005 ตรงนี้ไปทางด้านซ้ายมือนะครับก็เลยจะได้ว่า n กำลัง2เนี่ยนะฮะจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1,000 นั่นเองนะครับดังนั้น n เดียวเนี่ยนะครับก็จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ square root ของ 1,000 นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็มีค่าประมาณ 31.6 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น n ที่เราควรใช้นะครับก็คือ n เท่ากับ32นั่นเองนะฮะก็คือ n ขอให้มันมากกว่าแต่เราก็ไม่ได้อยากให้มันมากกว่ามากมายอะไรนะครับดังนั้นสรุปก็คือว่าถ้าเราอยากประมาณค่านะครับให้ความคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่เกิน 0.0005 นะครับก็คือใช้ n เท่ากับ32นั่นเองนะครับทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเขาให้เราใช้ n เท่ากับ10นะครับเพื่อประมาณค่าไอ้เจ้าตัวนี้ผ่านไอ้เจ้าทฤษฎีเราจะทำได้ยังไงนะครับจากทฤษฎีนะครับจากทฤษฎีเนี่ยเรามีอยู่ว่า tn บวก1ทิวด้านะครับจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ s ลบ sn น้อยกว่าหรือเท่ากับ tn ทิวด้านะครับซึ่งโจทย์บอกว่าให้ n ตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับ10นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็แทนค่า n ลงไปนะครับผมก็เลยได้ออกมากลายเป็น t11 ทิวด้านะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ s ลบ s10 น้อยกว่าหรือเท่ากับ t10 ทิวด้านะครับซึ่งเมื่อกี้เราได้คิดคำนวณเอาไว้แล้วนะครับว่า tn ทิวด้าเนี่ยนะครับมันก็คือเศษ1ส่วน 2n กำลัง2นั่นเองนะครับดังนั้น t10 ทิวด้าก็เลยมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ10ยกกำลัง2นั่นเองนะครับแล้วก็ลักษณะเดียวกันครับ t11 ทิวด้าก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณอยู่กับ11ยกกำลัง2นะครับดังนั้นจากของเก่านะครับเรารู้ว่า S10 เนี่ยนะฮะมันมีค่าประมาณออกมาเป็น 1.1975 นะครับเราก็ทำการแทนค่าทุกอย่างลงไปนะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น1ส่วนด้วย2คูณอยู่กับ11ยกกำลัง2น้อยกว่าหรือเท่ากับ s ลบ 1.1975 นะครับแล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ส่วนด้วย2คูณอยู่กับ10ยกกำลัง2นะฮะเราก็พยายามจัดให้ตรงกลางเหลืออยู่แต่ s นะครับโดยการบวกด้วย 1.1975 ตลอดทั้งสมการนะครับดังนั้นผมก็เลยได้ว่า s เนี่ยนะครับจะต้องอยู่ระหว่าง 1.1975 บวกกับ1ส่วนด้วย2คูณอยู่กับ11กำลัง2และก็จะไม่เกิน 1.1975 นะครับบวกกับ1ส่วนด้วย2คูณอยู่กับ10ยกกำลัง2นั่นเองนะครับซึ่งพอคิดเลขของขอบเขตทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาแล้วนะครับเราจะได้ค่าออกมาประมาณเป็น 1.201664 น้อยกว่าหรือเท่ากับ s นะครับแล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.202532 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วครับว่าค่าจริงๆเนี่ยนะครับมันจะอยู่ระหว่างตัวเลข2ตัวนี้ทีนี้แล้วเราจะเลือกค่าตรงไหนดีเราก็เลยเลือกค่าตรงกลางแล้วกันนะครับดังนั้น s ของเราเนี่ยนะครับก็เลยประมาณออกมากลายเป็นเอาตัวเลขขอบซ้ายกับขอบขวาบวกกันแล้วหาร2นะครับก็คือเป็น 1.201664 นะครับบวกกับ 1.202532 นะครับบวกกันแล้วหาร2ตรงนี้ก็จะมีค่าประมาณออกมากลายเป็น 1.2021 นั่นเองนะครับซึ่งถามว่า error จะเป็นเท่าไหร่เนื่องจากว่าเราเอาค่าตรงกลางมาเป็นค่าประมาณนะครับดังนั้น error เนี่ยมันก็คือครึ่งหนึ่งของความกว้างช่วงตรงนี้เท่านั้นเองนะครับดังนั้นเราก็หาว่าช่วงตรงนี้กว้างเท่าไหร่แล้วก็หาร2ซะนะครับดังนั้น error นะครับก็เลยจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.202532 นะครับแล้วก็ลบด้วย 1.201664
แล้วก็หารด้วย2นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าประมาณออกมากลายเป็น 0.000434 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ขอบทางด้านซ้ายมือเข้ามาช่วยในการประมาณค่าด้วยนะครับจะทำให้เราสามารถได้ค่าประมาณที่แม่นยำโดยที่จำนวนพจน์เนี่ยไม่ต้องไปไกลถึงขนาด32พจน์ก็ได้นะครับซึ่งสำหรับกรณีก็คือเราใช้แค่10พจน์เท่านั้นเองนะครับทำให้เราสามารถได้ค่าประมาณออกมาในระดับเดียวกันกับที่เราใช้32พจน์เลยนะครับ